สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็จะทำ ASMR นะคะที่ทำข้าวเกรียบเป็นข้าวเกรียบร้อนค่ะดูเรียกง่ายๆว่าข้าวเกรียบทอดนะคะตัวนี้กี่คิวเดี๋ยวรอดูก่อนกี่คิวประมาณกี่คิวนะดูประมาณนี่ไงประมาณ11คิวนะคะไม่ก็คือตรงนี้คลิปนี้ไม่มีสปอนเซอร์นะคะหรือที่แค่ว่าไม่ได้จ่ายเลยเราเก็บได้จะมาเริ่มจ้าฮะอะไรนะอะไรนะบ้ามาหนักข้างหลังอ่ะทุกคนคะเรากำลังทำ ASMR ถ้าพอเรามากดขออภัยนะคะเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวเราขออันนี้ก่อนกล้องตกนะคะเมื่อกี้ขออภัยนะคะเมื่อกี้กล้องตกนะคะขออภัยนะคะคลิปนี้ไม่มีสปอนเซอร์นะคะเลยงานคลิปนี้เราไม่ได้จ่ายนะคะโอเคค่ะมันเหมือนกับคุกกี้มากเลยนะคะใครเคยกินก็คอมเมนต์หน่อยนะคะวันนี้นะคะจะมากินปูไทยกับข้าวเกรี๊ยวทอดอร่อยมากอร่อยมากเลยนะคะเพื่อที่จะโน้มน้าวจิตใจคนที่ซื้อให้ตัดสินใจซื้อโดยง่ายคือถ้าไปซื้อที่ศูนย์หรือที่ช็อปแพงกว่าแน่นอนซื้อเพราะว่าถูกและมีน้อย คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย